ผู้เฮ็ดเพลงแทบลูกครึ่งอีสานเพลงผู้ผสมผสานสวัสดีครับสบายดีพี่น้องฟังไทยและฟังลาวนะครับจุมเรียบชัวเพื่อนๆทางกัมพูชานำนะครับผมวันนี้ก็สิมารีแอคเพลงของบิ๊กใหญ่นะครับฟิวกับคู่เย็นนะครับแล้วก็ดีโลดนะครับแล้วก็ฟิวกับอเล็กสโมกนะครับเพลงนี้ได้ยังได้ยุทธสารวันนะครับมารวมแจมกันในช่วงบางท่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งไปติดตาม MV พร้อมกันนะครับว่าลูกครึ่งอีสานเพิ่นสินําเสนอออกมาแนวไหนนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับเพิ่นว่าเพลงนี้เป็นออกแนวแท็บเพิ่นว่านะกูเห็นเพลงแทบลูกครึ่งอีสานเพลงกูผสมประสานฮิปฮอปกับหมอลำถ้อยคำในแต่ละคำที่เขียนลงไปในเนื้อเพลงมันมาจากเรื่องจริงในชีวิตกูทั้งนั้นกูเคยจนแทบบ่มีแตกฝันเอาไว้วันหนึ่งจะรวยแหลกมึงอย่าไปคิดว่าภัยมันจะมาแดกกูผ่านมาบนแล้วพอกูจะมีแดกความฝันของเฮาทุกคนมันต่างกันบางคนจะมีแต่เบาแต่บ่ลงมือทำกูเอาชีวิตที่เหลือของกูไปเดิมพันกูขายวิญญาณของกูให้ซาตานที่กูไปทัวร์กูยังบ่เคยลืมว่ากูมาจากบ้านนอกกูยังถือได้ดีแต่ทุกคนดูถูกกูว่าบักบ้านนอกแต่ชีวิตอยู่ในตัวเมืองใหญ่แล้วกูยังล่องลอยกูยังคงล่องลอยเอ้ย in my bag I got the rap I'm no brag Father's gay living my say I'm re-rack for the cupCause me and Eddie can if you can American This third decade can lie man ก็เพราะได้กองกูยังบ่มีเลยต้องแฟลกที่ช่องมันเก่าไปกูใส่ได้ Rolex ว่าไม่มีน้องมือเพื่อนทุกคนกู respect แล้วคนละแก๊งกู real เพลงแทบลูกครึ่งอีสานเพลงกูผสมประสานฮิปฮอปกับหมอลำถ้อยคำในแต่ละคำที่เขียนลงไปในเนื้อเพลงมันมาจากเรื่องจริงในชีวิตกูทั้งนั้นกูเคยจนแทบบ่มีแตกฝันเอาไว้วันนึงจะรวยแหลกมึงอย่าไปคิดว่าภัยมันจะมาแดกกูผ่านมาบนแล้วพอกูจะมีแดกโอ้ก็กูจะมีแดกผ่านมาเคยทุกข์เคยกินแกบเคยเจอคำคนดูถูกทุกคนกูต้องพิสูจน์ว่ากูแหวกมึงบอกว่าพวกกูแบกนี่ว่าที่บอกว่าจนแบบพวกกูเฮ็ดของบ่แน่แต่ทั้งหมดคือฝั่งที่พวกกูแหวกถึงอาจจะแตกต่างแต่ว่าพวกกูบ่เคยแตกแยกบ่มากูเพียงเอาข้างยังคงเดินตามฝันแต่มือแรกตอนที่กูล้มไปขาดยังจื้อบ่ลืมบางเทื่อยังแค้นบ่มากให้ไผมาห้ามไปตามทางกูดูยูอันเดอร์สแตนดิ้งแมนกูตายกูบ่เป็นมาแทนยังสู้กับมิสหายยังคิดอย่างไรอยู่ห้องยังกำแพงมีแก๊งเป็นคือแต่แฟนอีสานกูแก่เด็กแต่แน่เมื่อหนึ่งเฮาต้องไปฮอดฝั่งยังมาเต้นกัน for real ไม่แก๊ที่ไหลยังจำได้ดีจากบ้านมหานาทีเพื่อความฝันของคนบ้านนาเป็นจังได้น้อความดีที่เคยสร้างมาสำนีก็ดีแล้วนะมีคนฮักก็มีคนสั่นสิปากว่ายังบ่ท้อตาเห็นจากแม่นเล่นเลยกรรมมาสร้างบ้านดานหาอดทนเด้ออดทนสู้บ่ถอยหลังให้ก้าวสาวสิขอตายดาบหน้าให้คนยองมาดีมีคนคงพ่อแม่คอยอยู่บ้านแล้วทั้งหักทั้งห่วงถ้าเฮาขึ้นกับเพื่อนสิแบกปัญหาเจ้าผู้เฮ็ดเพลงแทบลูกครึ่งอีสานเพลงกูผสมประสานฮิปฮอปกับหมอลำถ้อยคำในแต่ละคำที่เขียนลงไปในเนื้อเพลงมันมาจากเรื่องจริงในชีวิตกูทั้งนั้นกูเคยจนแทบบ่มีแตกฝันเอาไว้วันหนึ่งจะรวยแหลกมึงอย่าไปคิดว่าภัยมันจะมาแดกกูผ่านมาบนแล้วพอกูจะมีแดกกูเฮ็ดเพลงแทบลูกครึ่งอีสานเพลงกูผสมประสานฮิปฮอปกับหมอลำถ้อยคำในแต่ละคำที่เขียนลงไปในเนื้อเพลงมันมาจากเรื่องจริงในชีวิตกูทั้งนั้น
จบไปแล้วครับผมเพลงลูกครึ่งอีสานนะครับแบกึกฟิลคุอุยเหยินดีโลดแล้วก็อเล็กสโมกนะครับแล้วก็ได้ยุทธสารวันมาร่วมห้องนำนะครับผมก็เป็นเพลงแท็บนะครับเนื้อหาเพลงคือก็ประมาณมีความดาร์กเนาะมีความดาร์กน้อยนึงนะครับแต่ว่าเพลงนี้มันก็เพราะเป็นเพลงแท็บแล้วก็เนื้อหาก็เว้าตรงไปตรงมาเนาะเว้าเรื่องจริงนะครับยังดีที่มียุทธสารวันนะครับมาห้องอยู่ในบางช่วงบางท่อนนะครับก็เป็นเหตุให้เพลงนี้มันมีความเบาลงนะครับก็ถือว่าบิ๊กใหญ่เพิ่นก็ได้ชี้นะครับออกมาเหตุแล้วก็จากทีมงานลูกเคยใส่มองเนาะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แต่ละคนก็แยกย้ายนะครับก็เหตุผลงานนะครับตามที่ตัวเองอยากจะเหตุนะครับก็เป็นการรวมงานกับคนใหม่ๆนะครับผมครับสำหรับการรีแอคคลิปนี้ก็จังได้ก็เข้าไปเบิ่งได้นะครับในช่องบิ๊กใหญ่นะครับลูกครึ่งอีสานนะครับผมก็เป็นมีหลายคนได้มาหอมเพลงนะครับหนึ่งในนั้นก็ยุทธสารวัตรนะครับผมครับสำหรับการรีแอคคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ